สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปลามาพาปั้นชานมไข่มุกจิ๋วปั้นจากดินโพลิเมอร์นะคะสามารถนำไปทำเป็นพวงกุญแจหรือต่างหูก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มปั้นกันเลย